ธอเคยได้ยินไหมถึงเสียงเพลงในตำนานเกิดขึ้นจากดินแดนพิศวงฝังลึกอยู่ในป่าดิบชื้นที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์หลากหลายรูปทรงอบกอดกันอย่างสันติแม้ว่าพวกมันจะไม่เหมือนกันแต่ความแตกต่างหลากหลายก็กลายเป็นเสน่ห์แห่งความสมดุลเมื่อสีส่งเสียงและกลิ่นเริ่มสื่อสารมากมายนานาพันธุ์ส่งมอบดอกของพวกมันเป็นเครื่องบรรณาการต่อชีวิตที่เปี่ยมด้วยมิตรภาพจากแสงแดดอุ่นไอผ่านบรรยากาศสู่ทุกเผ่าพันธุ์อย่างเสมอภาคบานชื่นเริ่มสนทนาในยามเช้ากับเอื้องเขาแกะที่อ้อยอิงรอลมคลอเคลียอีกกุหลาบมอนก็เจ้ยแจ้วทักทายกับพวงชมพูที่พลัดพรากกันหลายฤดูดอกคูนเป็นบทกวีพรรณนาถึงความงามที่มันสัมผัสได้จากเกสรของเหล่ากล้วยไม้ซึ่งไม่ว่าจะเป็นแคทริยาหรือฟ้าแลมความงามก็มิได้เป็นเพียงเอกลักษณ์เดียวที่มวลบุพภาจะให้คุณค่าแก่โลกใบนี้เมื่อธรรมชาติคือความรักทุกๆองค์ประกอบของชีวิตจึงพร้อมใจสรรเสริญกลมเกลียวร้อยเรียงเป็นคีตศิลป์ที่ไม่ซ้ำใคร It's cool to be kind ภาษาพื้นภาษาใจ